สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามชมช่องธรรมะธรรมดาในคลิปนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยด้วยกันครับโดยจะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่องพรปีใหม่เติมกำไรให้ชีวิตเรามาฟังพระอาจารย์สมภพท่านเทศสอนด้วยกันครับขออำนวยพรสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลความสดชื่นแจ่มใสความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจและความผาสุกทุกประการขอจงบังเกิดมีแต่เพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายเพื่อนร่วมชาติร่วมสังคมทั้งหลายโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนในโอกาสที่โลกได้สมมุติกันขึ้นมาเป็นปีใหม่ในวันนี้วันคืนได้ล่วงเลยพวกเราไปตามกฎตามเกณฑ์ของภาวะจักรของธรรมชาติวันนี้บรรยากาศทั่วไปในบ้านในเมืองของเราหรืออาจจะพูดได้ว่าทั่วโลกก็สดชื่นสนุกสนานเพลิดเพลินร่าเริงใจด้วยความสมมุติร่วมกันทั่วไปว่าเป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่บรรยากาศทั่วไปจึงกึกก้องไปด้วยเสียงแห่งการอวยชัยให้พรให้แก่กันและกันอาตมาภาพในฐานะพระภิกษุสงฆ์ในทางพระพุทธศาสนาก็ใคร่ขอถือโอกาสนี้อำนวยพรให้ท่านทั้งหลายจงประสบความสุขความเจริญสดชื่นรื่นรมสมหวังขอให้ท่านทั้งหลายได้หายเคราะห์หายโศกหายโรคหายภัยเจริญด้วยทรัพย์ด้วยยศด้วยไมตรีจิตมิตรภาพอบอุ่นไปด้วยความรักทั้งในครอบครัวในสังคมในสายงานมั่นใจอบอุ่นใจเบาใจในสังคมที่เป็นอยู่ร่วมกันอย่างไม่เบียดเบียนเอื้อเฟื้อเกื้อกูลเมตตาปราณีต่อกันแต่สิ่งที่พูดมานี้ทั้งหมดนั้นก็คือสิ่งที่แสดงออกทางจิตใจซึ่งมีความเป็นห่วงเป็นใยกับเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายทุกท่านไม่ว่าท่านจะเป็นคนสัญชาติใดเชื้อชาติใดลัทธิศาสนานิกายใดก็ตามถ้าเรามาคิดดูให้ดีๆแล้วเราทั้งหลายคือพี่คือน้องกันทั้งโลกทั้งสรรพชีพทั้งหมดเกิดมาร่วมโลกเดียวกันเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายด้วยกันนึกถึงพุทธภาษิตของพระศาสดาซึ่งพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้เกี่ยวกับเรื่องชีวิตหมู่หลักธรรมทั้งหมดมันเกี่ยวทั้งชีวิตหมู่ชีวิตเดี่ยวชีวิตคู่ชีวิตหมู่ชีวิตสังคมร้อยรวงดวงใจให้พบความสุขด้วยกันพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่าเอโกวะมัจโจอเจนติเอโกวะชยเตกุเลสัมโภคะประมาเตวะสัมโภคาสัพพปานิโนเมื่อเราเกิดมาเราก็มาแต่ตัวเราคนเดียวไม่ได้ชักชวนเรียกร้องเอื้อนหาใครมาด้วยเมื่อยามเขาจะจากไปเมื่อยามเราจะจากไปเราก็ไปคนเดียวตายไปคนเดียวไม่ได้ชวนใครไปตายถ้าไปชวนถ้าเขารู้ว่าชวนไปตายก็คงไม่มีใครไปด้วย ท่านจึงบอกว่าสังโยคะประมาเตวะสัมโภคาสัพพปานิโนสัตว์ทั้งหลายได้มาพบเกี่ยวข้องผูกพันกันเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นเต้าเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนร่วมชาติร่วมศาสนาด้วยกันชั่วครั้งชั่วคราวแล้วก็จะจากไปอัญเยหิปัสสะคามิเนยะธากัมมูปเคนะเรมัจจุโนวสมาคามพันธันเตวิทปานิโนดูสิ
แต่ละคนแต่ละท่านก็กำลังเป็นไปตามอำนาจตามวิถีทางแห่งกรรมดีกรรมชั่วของตนเองอยู่ในที่นี้เวลานี้วันนี้วินาทีนี้เราทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายกำลังเผชิญหน้ากับอำนาจอันยิ่งใหญ่ของมัจจุราชคือความตายกำลังดิ้นรนอยู่ด้วยกันทั้งนั้นดิ้นรนเพื่อจะให้มีชีวิตอยู่สืบต่อไปสืบต่อก่อพันธุ์สืบไปเพื่อจะไม่ตายแต่เสร็จแล้วเราก็จะต้องตายจากกันไปไม่ว่าจะเป็นปีใหม่หรือปีเก่าที่เราสมมุติกันวันเวลาไม่รับรู้กับเราว่าปีใหม่หรือปีเก่าเขาจะต้องผ่านไปอย่างนี้ตะวันขึ้นมันก็แจ้งตะวันลับฟ้าก็มืดค่ำไปเราก็เรียกว่าเป็นวันเป็นคืนเพราะเหตุนั้นการอวยพรกันในวันนี้เกิดขึ้นเพราะว่าเราสมมุติกันสมมุติมาจากคำว่าสัมมะหรือว่าสังมติสังก็แปลว่าพร้อมแปลว่าหมู่สังโฆสังฆะสังอันเดียวก็แปลว่าพร้อมมติก็แปลว่าตกลงร่วมกันเป็นการตกลงร่วมกันคือสมมุติว่าวันนี้เป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วันเวลาไม่ยอมรับรู้กับเรากาลังคัสสติสัพพภูตานิสหัตเตเนวอัตตนาขออภัยพูดเป็นภาษาโบราณสมัยพุทธกาลพุทธเจ้าท่านใช้ภาษานี้พูดกันรู้เรื่องง่ายดีแต่พวกเราก็จะต้องแปลในนามภาษาบาลีเป็นภาษาที่ตายไปแล้วไม่มีใครอยากจะพูดกาลังคัสสติสัพพภูตานิสหัตเตเนวอัตตนาแปลว่าการเวลามันย่อมกัดกลืนกินซึ่งสรรพสัตว์ทั้งหลายพร้อมทั้งตัวมันเองท่านตรัสท่านกล่าวให้เห็นเป็นภาคพจน์มันไม่ได้กัดเด็กกินอะไรหรอกมันเป็นธรรมดาของมันอยู่อย่างนี้แหละมันไม่หยุดนิ่งหรอกแต่ท่านอยากจะให้เราเห็นเป็นภาพพจน์บางทีเขาก็ทำรูปพระการเห็นไหมพระการแต่เรามาเขียนเป็นกอไก่สระอารอจุราเป็นพระกาละก็แปลว่ามืดแล้วก็มาจับเอาพระอาทิตย์พระจันทร์มากินจับโลกมาคาบมาเคี้ยวรูป เราเรียกว่ารูปพระการหรือว่าราหูอมพระอาทิตย์อมพระจันทร์มันมืดกาละตัวนี้แปลว่ามืดความมืดนี่แหละยิ่งกว่าสิ่งใดความมืดแห่งจิตแห่งใจอวิชชาตัณหาอุปาทานจึงกัดกินชีวิตอย่างไร้ค่าอย่างไม่มีประโยชน์ที่เกิดมาเป็นคนชาติหนึ่งตาไม่บอดหูไม่หนวกมีอินทรีย์ครบถ้วนแต่จิตใจมืดไม่รู้จักถือเอาประโยชน์ของชีวิตก็เลยการเวลาผ่านพ้นไปกัดกินชีวิตไปแต่การเวลามันก็ผ่านของมันไปอย่างนี้ท่านจึงให้เราเห็นเป็นภาพพจน์ว่ากาลังคัสสติสัพพภูตานิสหัตเตเนวอัตตนาการเวลาย่อมกัดกลืนกินซึ่งสรรพสัตว์ทั้งหลายนั้นท่านหมายถึงชีวิตที่มันหดสั้นกัดกร่อนลงไปทุกทีแล้วก็กินตัวของมันเองพระการคือพระเวลานี้แหละถ้าใช้กอไก่สระอาลอลิงมาเป็นตัวสะกดมันจะได้ว่ากาละก็คือเวลาแต่เราก็เพี้ยนไปเขียนเป็นกอไก่สระอารอจุราเข้าไป พระการตัวนั้นน่ะยังไม่น่ากลัวเท่ากับพระการตัวนี้พระการกอไก่สระอาลอลิงนี่คือการเวลาเรียกร้องคืนมาไม่ได้กินเราอยู่ทุกขณะเมื่อเวลานั้นกัดกลืนกินซึ่งพวกเราอยู่ทุกขณะเนี่ยถ้าเราฉลาดเรากลับย้อนไปกินเวลาบริโภคการเวลาให้มันมีประโยชน์อย่าให้มันหมดไปฟรีวินาทีนี้ขณะนี้เดี๋ยวนี้ทำสิ่งที่มีคุณมีค่าทำชีวิตให้ดีให้งามพัฒนาชีวิตจิตใจ
ให้เข้าถึงสิ่งที่ดีที่งามกระทำสิ่งที่ดีที่งามดำรงอยู่ดำเนินไปกับสิ่งที่ดีที่งามทุกขณะไม่ต้องรอปีใหม่มันยาวนานเกินไป365วันดูสิมันใหญ่โตมากแล้วจึงมาทำเป็นตื่นเต้นหวือหวาสนุกสนานร่าเริงในวันนี้ก็เลยได้เกิดอุบัติเหตุกันมากในวันนี้ติดคุกติดตารางกันในวันนี้เข็นฆ่ากันเบียดเบียนกันในวันนี้มีเรื่องมีราวกันในวันนี้โศกนาฏกรรมร้องห่มร้องไห้โดยการกินเหล้าเมาแล้วก็ตายหมู่กันในวันนี้ทุกๆวันก็เหมือนกันกับวันนี้ตะวันขึ้นมันก็แจ้งตะวันลับฟ้าก็มืดค่ำไปด้วยเหตุนี้พระพุทธเจ้าพระศาสดาท่านจึงตรัสให้เราสำนึกถึงคุณค่าของการเวลาแล้วก็กินเวลาบริโภคเวลาช่วยฟังให้ดีนะว่าบริโภคแต่นี่เรากำลังบริโภคทุกสิ่งทุกอย่างปริพุนเชติเสวติเสพบริโภคการเวลานี่เป็นสิ่งที่มีคุณมีค่าและก็มีโทษอยู่ในตัวมันถ้าเราไม่รู้จักคุณจะค่ามันกินเรามันบริโภคเรา แต่ถ้ารู้จักค่าจักคุณเรากลับจะต้องกินมันยังเป็นบริโภคมันยังเป็นจนไปถึงอากาลิโกอยู่เหนือการเวลาอยู่เหนือขอบเขตแห่งการเวลาที่จะมาครอบงำว่าสั้นว่ายาวนักปราชญ์จำไม่ได้ว่าใครเป็นผู้พูด ท่านพูดไว้คำหนึ่งน่าคิดท่านบอกว่าผู้สบสุขก็เสียดายวันว่าสั้นนักผู้โศกหนักก็เบื่อปีที่นานแสนผู้หัวใจไร้สุขไร้ทุกข์แทนชีพโลดแล่นมิรู้การสั้นหรือยาว ฟังดูสิว่าผู้มีความสุขก็เสียดายวันเวลาที่ผ่านไปมันสั้นมันเร็วเหลือเกินแต่ผู้มีความทุกข์อยู่ในคุกในตารางก็เห็นว่าวันเวลาแต่ละขณะนี่มันช่างเชื่องช้าทรมานทรกรรมเหลือเกินแต่ผู้ที่อยู่เหนืออารมณ์ที่เสพเสวยทั้งสุขทั้งทุกข์รู้จักมันเป็นอากาลิโกout of time and space คืออยู่นอกเวลาและขอบเขตใดๆไม่มีสุขไม่มีทุกข์มีแต่ความว่างจากความเป็นเจ้าของความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นสุขเป็นทุกข์เป็นผู้แพ้ผู้ชนะผู้ได้ผู้เสียผู้ขาดทุนผู้ได้กำไรสดชื่นแจ่มใสกับปัจจุบันขณะอยู่เช่นนั้นแหละจึงบอกว่าไม่รู้ว่ามันสั้นหรือมันยาวสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จะต้องประจักษ์แจ้งได้ในจิตใจผู้ปฏิบัติธรรมเข้าถึงจุดหนึ่งไม่รู้ว่ามันเร็วหรือมันช้ามันสั้นหรือมันยาวนี่คือลักษณะผู้บริโภคเวลากินเวลาแทนที่จะให้มันกัดกลืนกินเราก็ไปกินมันเสียด้วยเหตุนี้พระศาสดาท่านจึงตรัสเตือนพวกเราให้รู้จักบริโภคเวลาให้มันเป็นท่านตรัสว่าคโนโวมาอุปจคา ขออภัยถ้าจะใช้ภาษาเก่าแก่โบราณพุทธกาลพุทธเจ้าบ้างก็ขออภัยเพราะว่าไม่ได้พูดตามใจตนเองแต่มันพูดตามที่พระพุทธเจ้าเราท่านตรัสท่านสอนท่านจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ท่านบอกว่าคโนโวมาอุปจคาขณะแต่ละขณะอย่าได้ล่วงเลยท่านไปนี่ฟังดูสิไม่ต้องพูดกันเป็นปีๆมันกี่ล้านกี่โกฏขณะแต่ท่านพูดเพียงทุกขณะชั่วขณะทุกลมหายใจนั่นแหละเดี๋ยวนี้แหละวินาทีนี้แหละขณะนี้แหละอย่าให้มันล่วงเลยไปแล้วจะทำอย่างไรถ้าไม่ให้มันล่วงเลยไปมันก็ต้องล่วงเลยไปเราฉุดเรารั้งไม่ได้บริโภคมันเป็นสิเอาประโยชน์จากมันให้ได้สิท่านจึงมีถ้อยคำถัดไปว่ามันอย่าผ่านไปเปล่าๆนะอย่าให้มันผ่านไปเปล่าท่านว่าเงี้ยท่านบอกว่าอโมขังที่ว่าสั่งกเยราอัปเปนะพหุเกนวาแต่ละวันเวลาที่ผ่านไปอย่าให้มันร่วงเลยไปอย่างเปล่าประโยชน์เป็นโมฆะไม่ได้มากก็ให้มันได้น้อยนี่ได้อะไรถ้ามองไปในแง่ของ
นักเศรษฐศาสตร์ในนักวัตถุนิยมพวก consumer society พวกบริโภควัตถุเนี่ยสังคมแห่งการบริโภคปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะมองไปว่าได้เงินกี่บาทวินาทีนี้สูญเสียไปแล้วกี่พันกี่หมื่นพวกเล่นหุ้นเล่นอะไรก็เลยบริโภคเวลาเป็นพิษแก้ไขอะไรไม่ได้เอาปืนยิงตัวตายผูกคอตายฆ่าตัวตายนั่นคือเวลานั้นเป็นพิษบริโภคมันไม่เป็นอโมคังทิวสังกยิราอเปนะพหุเกนวาวันคืนแต่ละวันเวลาที่ผ่านไปอย่าให้มันผ่านไปเปล่าไม่ได้มากก็ให้มันได้น้อยได้ทางไหนได้ทั้งจิตได้ทั้งใจเพราะถ้าสืบลึกลงไปให้ชัดเจนก็จะเห็นว่าสุขทุกข์ก็ดีชีวิตทั้งชีวิตมันไม่ได้อยู่ที่เงินที่ทองอะไรมากนักมันอยู่ที่จิตดวงนี้ดวงเดียวจะสุขจะทุกข์ก็อยู่ตรงนี้ถ้าเกิดการจัดการกับจิตกับใจให้รู้จักพอเหมาะพอสมพอดีพองามพอใจในสิ่งที่มียินดีในสิ่งที่ได้พอใจในสภาพเป็นอยู่สังคมปรับเนื้อปรับตัวปรับจิตปรับใจแก้ไขสิ่งบกพร่องเกิดความพอใจขึ้นมามันสุขนะอภิรติยาสติอิทังสุขขังปฏิกังขังความสุขที่แท้จริงเกิดมาจากความพอใจสุขอิหลีสุขอิหลีสุขอิหลีอยู่ที่ความพอใจของเจ้าเนื้อผู้ภาษาภาคอีสานก็จะได้คำอย่างนี้ว่าสุขอิหลีมีอยู่ที่ความพอใจ เอาไปเขียนไว้ใส่ในหน้ารถที่มันเห็นง่ายๆเป็นผ้าประเจียด เป็นผ้ายันกันความทุกข์ให้มันเห็นง่ายๆแต่ละวันว่าสุขที่แท้มีอยู่แต่ในความพอใจอภิรติยาสติอิทังสุขังถ้าเป็นคนภาคอีสานก็เขียนใส่เข้าไปว่าสุขอิหลีอยู่ที่ความพอใจถ้าเป็นคนเมืองเหนือก็บอกว่าสุขแต่มีแต่ในความพอใจอย่าให้ลมเบาะจอย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าไม่ได้มากก็ให้มันได้น้อยแต่ละวันได้อะไรได้ความพอใจได้ทำให้ใครพอใจทำให้ใจตนเองพอขึ้นมาทำให้มันเกิดปราโมทย์ร่าเริงเบิกบานแจ่มใสทำให้มันเกิดปีติเอิบอิ่มปรีเปรมอิ่มเอมในดวงใจทำให้มันเกิดปัสสัทธิผ่อนคลายไร้ความเครียดความกังวลหวาดผวาไกลห่างจากโรคประสาทมาสู่ความเป็นผู้ประเสริฐแทนที่จะเป็นมนุษย์ที่ประเสริฐกลับไปเกิดในความเป็นโรคประสาทในหัวเขาหมองนั่นเห็นไหมเราดำเนินชีวิตไม่เป็นมันทุกข์มีเงินเป็น100 ล้านพันล้านติดตกนรกติดแอร์นอนอยู่ในห้องแอร์หวาดภาวะผวังเป็นทุกข์ตกนรก VIP นรกติดแอร์คนที่เขามีความพอใจในชีวิตในความเป็นอยู่กระท่อมหลังน้อยๆกลายเป็นสวงสวรรค์ผัวกับเมียไม่ทะเลาะเบาะแวงกันทุกข์ยากหันหน้าปรึกษากันรักกันกลมเกลียวใจหนึ่งจิตเดียวกันเห็นหน้ากันละใหม่อยู่ด้วยความรักเสมอหวานชื่นอยู่ในบรรยากาศกระท่อมหลังน้อยๆกลายเป็นสวงสวรรค์สามีเป็นเทวดาภรรยาเป็นเทวีลูกเล็กๆน้อยๆเกิดมากลายเป็นเทพบุตรเทพธิดาเพราะบรรยากาศความรักอันอบอุ่นของพ่อของแม่ได้ยินแต่ถ้อยคำไพเราะอ่อนหวานประสานจิตใจในความสมัครสมานสามัคคีมีแต่ไมตรีรักใคร่ดูดดื่มอย่างนี้เขาก็มีความสุขกระท่อมหลังน้อยๆเป็นสวงสวรรค์คฤหาสน์สูงเสียดฟ้ากลายเป็นนรก VIP ขึ้นไปนรกติดแอร์นั้นจะว่าอย่างไรท่านจะบอกว่าวันคืนล่วงเลยไปอย่าให้มันผ่านไปเปล่าไม่ได้มากก็ให้มันได้น้อยได้ประโยชน์ตนได้ประโยชน์ผู้อื่นทำอะไรไม่ได้หันมาจัดการกับจิตใจตนเองชีวิตังอัตภาโวจะสุขทุกขาจะเกวรา
เอก จิตตสมายุตตาระหุโสวัตติคโนจุราสีติสสหัสสานิกัปปังติทันติเยมรูนะเตวะเตปิชีวันตินะทวีหิจิตเตหิสมาหิตาชีวิตความเป็นอยู่อัตภาพความเป็นไปพร้อมทั้งความสุขความทุกข์ทั้งมวลล้วนแต่อยู่ในจิตดวงเดียวจะเป็นสุขเป็นทุกข์อยู่ในจิตดวงเดียวเทพเหล่าใดจะตั้งอยู่ได้ถึง 84,000 กับเขาก็อยู่กับจิตดวงเดียวนี้แหละไม่ได้อยู่ถึง2 ดวงดอก เพราะฉะนั้นจัดการกับจิตดวงนี้ให้ดีๆถ้าอยากมีความสุขไม่ต้องมาคำนึงว่าปีใหม่ปีเก่าอะไรดอกถ้ามัวคิดถึงปีเก่าที่เราส่งท้ายมาหยกๆอาลัยอาวรณ์ในความหวานชื่นหรือโศกเศร้าอยู่ระทมอยู่กับความเขินขมที่ผ่านมามัวคำนึงถึงเรื่องราวของอดีตของปีเก่าชีวิตของเจ้าก็จะจมลงในห้วงเหวแห่งการเวลาของอดีตถ้ามัวภาวะพะวงถึงอนาคตเพ้อฝันอย่างเลื่อนลอยชีวิตของเราก็จะลอยละล่องไม่มีจุดหมายปลายทางถ้าจะมัวลำพึงลำพันถึงอดีตอันหวานชื่นชีวิตก็จมลงถ้ามัวแต่รื่นเริงสุขสันต์หันษาอยู่ในการเวลาขณะนี้ด้วยความเมาโดยหวังเอาว่าปีใหม่ชีวิตจะดีขึ้นการงานจะดีขึ้นจะได้ขึ้น2 ขั้นเงินเดือนจะได้เลื่อนยศจะได้กำไรอะไรแล้วก็กินเหล้าสนุกสนานกันอย่างนี้เพ้อฝันเลื่อนลอยไปสู่อนาคตนั้นชีวิตก็ลอยไปอันหนึ่งจมอันหนึ่งลอยอันหนึ่งสงบนิ่งอยู่ตรงกลางเราจะเอาอะไรควรจะเอาเหตุการณ์ในอดีตทั้งหวานชื่นขื่นขมทั้งได้ทั้งเสียมาเป็นบรรทัดฐานของปัจจุบันมาเป็นครูบาอาจารย์ของปัจจุบันความเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้เป็นผลส่งมาเหตุจากอดีตและเหตุในปัจจุบันที่กระทำอยู่ตรงนี้แหละจะส่งผลไปสู่อนาคตเอาอนาคตเอาอดีตมารวมกันอยู่เฉพาะหน้าปัจจุบันนี้แล้วก็จัดการกับมันอัจเจนติการาตระยันติรติโยวะโยคุณังอนุปุพังชหันติอิทังพยังมรณีเปขมานโนโลกามิสังปชเหสันติเปโคอิทังพยังมรณีเปขมานโนปุญญานิกยิราทะสุขาวหานิเนี่ยถ้าบอกว่าวันคืนล่วงเลยไปแล้วนะชั้นแห่งวัยก็ละไปโดยลำดับเมื่อเห็นความตายอันเป็นภัยที่น่าสะพรึงกลัวอยู่เฉพาะหน้าข้างหน้านี้จงรีบกระทำคุณงามความดีอันเป็นที่นำมาสั่งสมไว้ซึ่งความสุขเถิดเนี่ยอิทังพยังมรณีเปขมาโนปุญญานิกยิราทะสุขาวหานิพวกเทวดาเขาบอกว่าเมื่อเห็นความตายอันน่าสะพรึงกลัวเป็นภัยอยู่เฉพาะหน้านี้จงรีบกระทำคุณงามความดีอันจะนำสุขมาให้คือบุญนั่นแหละแต่พระพุทธเจ้าของเราท่านพูดไปไกลกว่านั้นจนเกินกว่าเทวดาจะเข้าใจหรือจะรับได้หรือไม่ท่านบอกว่าวันคืนผ่านไปชั้นแห่งวัยก็ละไปโดยลำดับอิทังพยังมรณีเปขมาโนโลกามิสังปชเหสันติเปโควันคืนร่วงเลยไปชั้นแห่งวัยก็ละไปโดยลำดับเมื่อมองเห็นความตายอันเป็นภัยที่น่าสะพรึงกลัวอยู่เฉพาะหน้านี้จงรีบขายเหยื่อในโลกเสียมุ่งสู่สันติเถิดอะไรคือเหยื่อทุกวันนี้ชีวิตของเราได้ดิ้นรนยื้อแย่งแสวงหาปากกัดตีนถีบบ่าแบกหลังนุ้นก็หาเหยื่อนี่แหละเหยื่อคือรูปคือเสียงคือกลิ่นคือรสคือสัมผัสคืออารมณ์อันเลิศที่ถูกใจเมื่อไม่ได้มาก็มีการเบียดเบียนกันฆ่ากันทะเลาะกันทั้งหมดเนี่ยจมลงฟูขึ้นอยู่ตรงนี้ตกนรกขึ้นสวรรค์ไม่รู้จักจบจักสิ้นเพราะเหยื่อเหล่านี้แหละติดเหยื่อโลกามิสังก็คือ
อามิตรเหยื่อที่ผูกพันเราไว้ในโลกเหมือนเหยื่อที่หุ้มเบ็ดนั้นถ้ายังไงเสียยังไม่ปีกกล้าขาแข็งพอจะภาคเพียรพยายามให้คายเหยื่อออกเสียได้เนี่ยก็พยายามสั่งสมคุณงามความดีคือบุญคิดดีพูดดีทำให้มันดีให้มันงามดำรงชีวิตอยู่อย่างมีศีลมีธรรมคิดเป็นพูดเป็นทำเป็นเสพเป็นคบเป็นแก้ปัญหาเป็นนั่นนะให้มันสัก8เป็นที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิมีความคิดความเห็นให้มันเป็นให้มันถูกต้องสัมมาสังกัปปะมีความดำริคิดใคร่ใฝ่ฝันให้มันเป็นที่ไม่เป็นโทษแก่ตนเองแก่ผู้อื่นสัมมาวาจาพูดให้มันเป็นสัมมากัมมันตากระทำการงานให้มันเป็นการงานที่ปราศจากโทษการงานที่ไม่อากูลการงานที่ไม่เบียดเบียนอยากได้2 ขั้นอยากให้เงินเดือนขึ้นแต่ไม่ได้อยากให้งานดีขึ้นอยากจะโลภเอารัดเอาเปรียบเพื่อนเขียนยกย่องตนเองขอทำเรื่องดีๆกันอย่างนี้มันเรียกว่าทำงานไม่เป็นมีแต่จะโกงเป็น ลองคิดดูละถ้าคนอื่นก็คิดอย่างเราทุกคนแล้วอะไรมันจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่าสัมมากัมมันตาทำงานให้มันเป็นให้มันมีคุณภาพรับผิดชอบให้มันดีมันงามขึ้นสัมมาอาชีโวเลี้ยงชีวิตให้มันเป็นให้มันพอดีจะรวยจะจนอย่างไรก็ทำให้มันเป็นเถอะเป็นอย่างไม่มีทุกข์สัมมาวายาโมภาคเพียรพยายามให้มันเป็นเพียรละความชั่วเพียรป้องกันความชั่วไม่ให้มันเกิดเพียรสร้างความดีเพียรรักษาความดีไว้อย่างนี้เพียรให้มันเป็นแค่จะเลิกสูบบุหรี่ก็เพียรละไม่ได้สูบบุหรี่วันละ2 ซองงดไม่ได้ซองละ18 บาทตกไปวันละ36 บาทเป็นครูบาอาจารย์อยากจะให้เงินเดือนขึ้นมันจะไปยากอะไรเพียรละบุหรี่เพียรเลิกบุหรี่วันละ2 ซองวันหนึ่งเงินเดือนก็ขึ้นแล้ววันละ36 บาทเดือนหนึ่งก็1,000 กว่าบาทไม่ต้องขอให้ใครมาเซ็นมาอนุมัติให้ตนเองขึ้นเงินเดือนให้ตนเองก็ได้ เพราะฉะนั้นนี่ท่านจึงบอกว่าสัมมาวายาโมเพียรชอบเพียรให้มันชอบเพียรให้มันเป็นมันก็จะได้ดำรงชีวิตอย่างถูกต้องอย่างดีงามให้จะทำอย่างไรก็มาพิจารณากันต่อไปอีกเพียรเลิกเพียรละความชั่วกินเหล้าเมายาครูบาอาจารย์ข้าราชการถ้าเพียรให้มันเป็นการคอร์รัปชันชั่วราษฎร์บังร่วงการกระทำความชั่วเอารัดเอาเปรียบบ้านเมืองการสั่งสมความชั่วให้เกิดขึ้นแก่สังคมมันจะลดหวบหาบลงนี่อะไรวันปีใหม่เที่ยวกันกินกันตั้งแต่เช้า24 ชั่วโมงก็ยังไม่รู้จักอิ่มอย่างนี้เรียกว่ากินไม่เป็นบริโภคไม่เป็นโทษแก่ตนเองแก่ครอบครัวแก่สังคมแก่ประเทศชาติแก่บ้านเมืองแก่ศาสนาวุ่นวายกันไปหมดเงินเดือนออกทีกินข้าวกินอาหารร้านอาหารตั้งแต่เช้าจนเที่ยงคืนจนเขาจะไล่หนีมันกินไม่เป็นกินจีบหายวายพอดอย่างนี้ต้องเพียรละจึงเรียกว่าเพียรเป็นสัมมาวายาโมเพียรละความชั่วเพียรกีดกันความชั่วไม่ให้มันเกิดขึ้นที่มันยังไม่เกิดขึ้นที่ชั่วก็เพียรละทิ้งที่มันยังไม่ดีก็เพียรสร้างมันขึ้นมาไอ้ที่มันดีแล้วก็เพียรรักษาไว้จนมันกลายเป็นอุปนิสัยใจคอเป็นความเคยชินโดยไม่ต้องฝืนอย่างนี้เรียกว่าเพียรเป็นต่อมาก็เสพเป็นมีสติมีสมาธิมั่นคงรู้เห็นได้ยินได้สัมผัสรับรู้รับทราบดูซะก่อนอย่าเพิ่งหลงก็ไปยึดถือได้มาอย่าดีใจเสียไปอย่าโศกเศร้าฝึกใจให้ดีๆอย่างนี้เรียกว่าเสพเป็นเรียกว่าสัมมาสติสัมมาสมาธิชีวิตก็จะดีงามอริโยอัตถังคิโกมัคโคพรหมจริยังชีวิตอันประเสริฐอยู่ในหนทางอริยมรรคมีองค์8นี้แลนั่นเห็นไหมล่ะเพราะนั้นบรรยากาศปีใหม่
ดชื่นแจ่มใสเริงร่าฆ่ากันตายติดคุกติดตารางเกิดอุบัติเหตุเพศภัยอย่างนี้เรียกว่าโจมลงไปให้เวลาให้ผักการกินหัวเราก็ต้องมาจัดการพรปีใหม่ที่อวยชัยให้พรแก่กันอายุวันนะสุขะภาระปฏิภาณธนาสารโภคะอาธิปไตยจงบังเกิดมีแก่ท่านที่เราได้ยินกันอวยพรกันนั้นถ้าถามลงไปว่าพรคืออะไรรู้จักไหมล่ะ บางทีผู้อวยพรก็ไม่รู้จักพรผู้ให้พรก็ยังไม่รู้จักพรแล้วจะเอาให้กันได้อย่างไรจะรับกันได้อย่างไรเหมือนกับคนหนึ่งอยากจะได้เงินแล้วคนหนึ่งก็อยากจะเอาเงินให้อีกคนหนึ่งแต่ทั้งสองคนไม่รู้จักกระทั่งสิ่งที่เรียกว่าเงินเข้าใจว่ากระดาษเปล่าๆเอาให้แล้วก็ฉีกทิ้งผู้ที่จะมอบเงินอวยโอนให้คนอื่นไม่ต้องพูดว่าเงินมีหรือไม่มีแม้แต่ตัวเงิน ก็ยังไม่รู้จักและจะเอาไปให้คนอื่นได้อย่างไรสิ่งที่ตนเองเอาไปให้นั้นจะเป็นเงินไหมส่วนผู้ที่จะรับเงินก็ไม่รู้จักสิ่งที่เรียกว่าเงินนั้นมันก็เหมือนกับพรที่เราให้กันเดี๋ยวนี้แหละว่าพรที่ให้อายุวันนะสุขะภละโภคะอธิปไตยนะรู้จักไหมล่ะว่าอายุคืออะไรรู้จักไหมล่ะว่าพรคืออะไรถ้าจะถามเขาก็ชักยังงงเหลียวหน้าแลหลังมันอะไรกันแน่เว้ย มันอะไรกันแน่เว้ยอะไรก็จะมาพากันคิดกันมาใหม่คำว่าพรเนี่ยแปลโดยความหมายของมันจริงๆนั้นแปลว่าสิทธิพิเศษโดยชอบธรรมอันจะพึงมอบให้กันได้หรือสิทธิพิเศษโดยชอบธรรมอันจะพึงได้รับนี่ทั้งผู้รับและผู้ให้จะต้องมีสิทธิพิเศษโดยชอบคือมีจะให้ผู้รับก็มีสิทธิที่จะรับไม่มีโทษในการรับนั้นสมควรที่จะได้รับพรจึงแปลว่าผลประโยชน์พิเศษที่จะพึงมอบให้และที่จะพึงรับได้โดยชอบธรรมนี่แหละคือพรทีนี้แปลอีกความหมายหนึ่งพรมาจากรากศัพท์ว่าวระแปลว่าประเสริฐสิ่งที่ประเสริฐสิ่งที่ดีที่งามสิ่งนั้นคือพรเพราะนั้นผู้ที่จะรับอยากได้จากผู้ใดก็ตามก็จะต้องอยากได้สิ่งที่ตนเองเข้าใจและรู้ว่ามันดีมันประเสริฐจนอยากได้ถ้ารู้ว่ามันไม่ดีไม่ประเสริฐไม่มีใครอยากได้หรอกสิ่งนั้นแหละคือพรผู้ให้ก็เหมือนกันจะส่งลูกระเบิดไปให้ใครก็จะเอาถ้ารู้เขาไม่รับก็ต้องให้สิ่งที่มันประเสริฐเลอเลิศนั่นเองเพราะนั้นนี่แหละคือพรแปลว่าสิ่งที่ประเสริฐสิ่งที่ดีที่งามทีนี้พอมาพูดถึงเหตุของมันไม่ต้องพูดถึงผลพูดถึงเหตุของมันพูดโดยกิริยาการของมันก็แปลว่าผลประโยชน์อันถูกต้องชอบธรรมที่ควรจะได้รับและมีสิทธิ์ที่จะมอบให้กันได้อย่างพ่ออย่างแม่จะมอบสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้แก่ลูกที่ลูกชอบพ่อจะซื้อรถให้พ่อจะซื้อเสื้อผ้าให้แม่จะซื้อสร้อยคอทองคำให้นาฬิกาให้ถ้าลูกของแม่เรียนเก่งๆสอบได้เกรดนั้นเกรดนี้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไม่ทะเลทลายเอาใจใส่ในการศึกษาเฝ้าภาคเพียรกระทำตามถ้อยคำของแม่ของพ่อจะให้ลูกแม่จะให้ลูกจะซื้อรถยนต์ให้ลูกสักคันนี่คือพรนะพรของพ่อของแม่ลูกเต้าก็ตั้งอกตั้งใจกระทำตามที่พ่อที่แม่บอกสอนจะทุกข์จะยากจะคืนจะขมอดทนกล้ำกลืนกัดกินก้อนเกลือเช็ดน้ำตาให้แก่ตนเองก็ทำตามที่พ่อแม่บอกสอนแล้วก็สำเร็จสอบก็ได้นี่ตอนสอบได้นี่ได้พรนะระดับหนึ่ง
ซึ่งเป็นสิ่งที่ตนเองอยากได้อยู่แล้วเมื่อสอบได้แล้วพ่อแม่ก็มอบรถยนต์คันหนึ่งให้หรือมอเตอร์ไซค์หรือว่านาฬิกาหรือว่าสร้อยคอทองคำสิ่งที่ปรารถนาของเราที่เราขออย่างนี้แหละเรียกว่าพรที่ได้มาโดยความถูกต้องชอบธรรมสิทธิความสำเร็จพิเศษที่ถูกต้องชอบธรรมที่ควรจะได้และมอบให้แก่กันได้นั่นแหละจึงเข้าใจว่าพรนางพุทธดีได้พรจากพระอินทร์ก็เพราะสิทธิอันชอบธรรมที่พระอินทร์รักและการกระทำตัวของนางและถ้าจะสืบลึกลงไปจนถึงทูเรนิทานตั้งแต่ยาวไกลสมัยพระพุทธเจ้าวิปัสสีถีปังกรนู่นก็จะเห็นว่านางนั้นมีศีลมีธรรมมาตลอดปรารถนาที่จะเป็นแม่ของพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งให้ทานของเล็กๆน้อยๆเพียงแต่แก่นจันทร์ฝุ่นผงแก่นจันทร์สันเดิลพูดแก่นจันทร์แดงราคาแพงหอมหวนเอาไปให้ทานโปรยหวานบูชารอบพระคันธกุฏีนางก็ขอพรอธิษฐานตั้งใจมั่นตันจะโคเอสาจุนทนะจันเนนะทานังเหตุสังอนาคเตขอด้วยเหตุด้วยบุญที่ได้กระทำให้จุนให้จันฟงฝุ่นผงจุนจันเป็นฐานนี้ขอให้เป็นผลในอนาคตก่อยข้าพระเจ้าได้เป็นพระมารดาของพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งอย่างนี้ชาติแล้วชาติเหล่าก็ตั้งใจทำแต่สิ่งที่ดีที่งามแม้จะให้ของเล็กๆน้อยๆก็ทำอะไรเล็กๆน้อยๆก็ร้อยรวงเป็นพุ่มพวงแห่งความดีมันก็ส่งมาเป็นทอดเป็นพรพวกเราทำดีเอาหน้ากันเหมือนปลูกถั่วงอกไม่ต้องรอผลพอเป็นงอกมาก็เอางอกมากินทำบุญไป2-3 บาท10 บาท100 บาทหลับตาพริ้มขออธิษฐานให้ถูกเลขถูกหวยพอมันไม่ถูกแล้วก็น้อยอกน้อยใจเลิกกระทำที่ท่านทั้งหลายลองคิดดูเพราะนั้นพรคือสิทธิพิเศษโดยชอบธรรมอาจจะพึงได้และจะพึงมอบให้แก่กันได้ถ้าทำให้มันเป็นมันจะได้ไม่ต้องไปเอื้ออำนวยอวยโอนไม่ต้องไปขอแม้จะเอื้ออำนวยอวยโอนให้กันมันก็ไม่ได้พระพุทธเจ้าของเราพระองค์ทรงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายฐานะที่ประเสริฐน่าใคร่น่าปรารถนาเหล่านี้คืออายุวันนะสุขะภาละโภคะอธิปไตยคนทั้งหลายปรารถนาชื่นชอบพอใจใคร่อยากได้อย่างนี้แต่สิ่งเหล่านี้มิใช่ฐานะที่จะได้มาด้วยการอ้อนวอนด้วยการขอแต่จะได้มาด้วยการกระทำลงไปการประพฤติปฏิบัติเหตุของมันให้ถูกต้องเริ่มตั้งแต่จิตตั้งลงไปเพราะนั้นเราจึงได้ยินพระท่านให้พรแต่เราก็ไปขอให้ท่านรดน้ำมนต์ให้มันจะมีอยู่ถ้อยคำหนึ่งว่าสุยิตถังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังปทักขินังวจีกัมมังมโนกัมมังปทักขินังปนิธิเตปทักขิเนนิกตวานารพันตเถปทักขิเนทั้งหมดเนี่ยท่านจะบอกว่าสุยิตถังพรหมจาริสุการดำรงชีวิตอย่างดีงามพรหมจรรย์ประพฤติตนให้ดีงามในพรหมจรรย์กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมกายกรรมมังปทักขินังกระทำคุณงามความดีทางกายวจีกรรมมังมโนกรรมมังปทักขินังถ้อยคำที่กล่าวขานความคิดในจิตในใจล้วนแต่เป็นสิ่งที่ถูกต้องดีงามปณิธิเตตั้งใจมั่นคงลงไปในสิ่งที่ดีที่งามมันก็จะได้นรพันตเถปทักขิเนมันจะได้รับสิ่งเหล่านั้นดูพูดง่ายๆก็คืออธิษฐานปณิทิเตปทักขินาไอ้ปณิทิเนี่ยแปลว่าอธิษฐานอธิยิ่งฐานะตั้งลงตั้งใจลงอย่างยิ่งอย่างฉันจะเลิกสูบบุหรี่ฉันจะเลิกกินเหล้าปณิทิเตลงไปสิปทักขินีตั้งใจให้มั่นให้ดีลงไปสิว่าฉันจะเลิกแล้วก็อธิษฐานตอกลงไปอีก
หัวเด็ดตีนขาดไม่ยอมกระทำตามอารมณ์ที่อยากถ้ามันไม่มาเข้าปากเองมันไม่มาเข้าท้องเองจะไม่ยอมให้มันเข้าไม่ดีให้มันตายถ้าไม่ตายให้มันดีเหลือไว้เป็นคนดีเป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่เป็นผัวที่ดีของเมียเป็นเมียที่ดีของผัวเป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีของลูกเป็นพลเมืองที่ดีของชาติเป็นทายาทที่ดีของศาสนาเป็นเผ่าพันธุ์ที่ดีของมนุษย์สรรสร้างสังคมนี่ให้มันเกื้อกูลต่อคนอื่นให้มันดีมันงามขึ้นนี่ถ้าเราไม่ตายแต่ถ้าไม่ดีให้มันตายไปเลยมันดีกว่าที่จะเหลือชีวิตไว้ให้เป็นคนชั่วเป็นลูกชั่วของพ่อของแม่เป็นผัวชั่วของเมียเป็นเมียชั่วของผัวเป็นครูชั่วของศิษย์เป็นศิษย์ชั่วของครูเป็นพลเมืองชั่วของชาติเป็นทายาทที่เลวทรามของศาสนาเผาโลกให้สังคมเร่าร้อนตายเสียดีกว่านี่แหละที่เรียกว่าปทักขินีปณิทิตังปทักขินีที่เราได้ยินพระสวดชยานโตโพธิยามุเลสากยานังนันทิวัฒโนเอวังตะวังวิชโยโหหิหลับตาพลิ้งเอาเปียกๆนะเจ้าค่ะหลวงพ่อลดให้เปียกๆกลายเป็นเรื่องเล่นตลกกลายเป็นเรื่องเพ้อฝันงมงายกันไปเอาน้ำมนต์มารดหัวกระบาลกันแล้วก็เอาเงินกันแล้วก็จากกันไปโดยไม่เข้าใจเลยว่าถ้อยคำที่พูดมานั้นมันคืออะไร ก็ต้องขออภัยอีกแหละอย่าหาว่ารุนแรงมันรักกันจึงกล้าพูดอย่างนี้เอาเถอะใครไม่พอใจก็ด่าซะเป็นกระบุงแล้วก็สบายใจไปเอาเวโรโฮมีเราเป็นผู้ไม่มีเวรไม่มีภัยให้อภัยกันที่พูดดังๆตักเตือนกันนี่กระตุ้มให้เกิดสำนึกบ้างเพื่อพอจะรู้เรื่องกันโสตพังมันเยยยุงพอจะฟังกันรู้เรื่องโกรธแล้วกันไปนะเป็นลมเป็นแรงเป็นอากาศธาตุไปอายุคืออะไรถามเข้าไปสิพวกเรานี่ไม่เข้าใจแม้แต่คำว่าอายุด้วยคนแก่ใกล้จะตายหัวงอกหัวขาวเดินงกเงินมาบอกว่าอาวุโสหัวอาวุโสถ้าเอาคำนี้ไปพูดในสมัยพุทธกาลในอินเดียโบราณในชมพูทวีปก็หัวเราะตายหาขออภัยใช้คำภาษาพ่อคุณลามก็มาอีกแล้วล่ะเขาหัวเราะอาวุโสพูดกับคนแก่อาวุโสอาวุโสนั้นเขาพูดกับคนหนุ่มๆอาวุโสแปลว่าผู้มีอายุแสดงมาอายุท่านผู้นั้นยังมีอีกเยอะที่แก่ๆเท่าๆเขาไม่เรียกอาวุโสแต่พวกเราเรียกคนใกล้จะตายแล้วว่าอาวุโสคนแก่ๆเท่าๆเขาใช้คำว่าพัฒทันเตผู้ล่วงการผ่านวัยมามากใกล้จะตายแล้วอายุเหลือน้อยเข้าเต็มที่ทีนี้คำว่าอายุมันคืออะไรที่เราอวยพรให้กันอายุนั่นก็คือพลังสืบต่อหล่อเลี้ยงชีวิตยังมีพลังที่จะสืบต่อหล่อเลี้ยงไปอีกมากก็เรียกว่าอาวุโสผู้มีอายุคนหนุ่มคนน้อยเหล่านี้ภาษาบาลีเรียกว่าอาวุโสท่านผู้มีอายุคืออายุท่านพลังหล่อเลี้ยงสืบต่อชีวิตยังมีแต่ผู้แก่ผู้เฒ่านั้นพลังหล่อเลี้ยงชีวิตก็อ่อนตัวลงใกล้แล้วอะไรมันอ่อนลงหมดมันมีแต่จักตายเพราะฉะนั้นท่านจึงให้พรอายุนี่แหละขึ้นมาก่อนขอให้ท่านมีพลังหล่อเลี้ยงชีวิตสืบต่อชีวิตไปอีกยาวนานนะจะได้กระทำสิ่งที่ดีที่งามความหมายมันอย่างนี้วันนะขอให้ท่านจงมีความผุดผ่องสดใสร่าเริงทั้งกายใจนะสุขะขอให้ท่านมีจิตใจคล่องแคล่วโปร่งโล่งเบาสบายไม่มีความบีบคั้นใดๆในจิตในใจนะภาระขอให้ท่านมีกำลังเปี่ยมไม่มีอะไรมาติดขัดมาครอบงำท่านทำอะไรได้ดังปรารถนาด้วยกำลังที่มีอยู่อย่างเต็มที่ใช้กำลังได้บางทีมีกำลังเต็มที่แต่มันใช้ไม่ได้เหมือนเรามีกำลังมากๆแต่ถูกมัดแขนมัดขาไว้แล้วจะไปทำอะไรกำลังก็หมดเป็นพลังที่ตายด้านจิตก็เหมือนกันท่านต้องการให้จิตมีกำลังมากๆอย่าให้กิเลสตัณหามาผูก
ให้จิตนี่อ่อนเตี้ยเพลียแรงทำอะไรไม่ได้ทั้งที่มีกำลังอยู่การเจริญสมาธิให้จิตมีสมาธิมากๆเพื่อจะสลัดโซ่ตรวนของกิเลสตัณหาออกมาปฏิบัติการทางจิตทางปัญญาได้อย่างเต็มที่เป็นกัมมนิโยเป็นจิตที่ควรแก่การงานเห็นไหมสมาหิโตตั้งมั่นวิสุทโธบริสุทธิ์กัมมนิโยควรแก่การงานการงานมันมีกำลังมีอยู่แต่มันทำการงานไม่ได้เพราะมันถูกมัดแขนมัดขาเอาไว้กำลังจิตถูกกิเลสโลภะโทสะโมหะโกรธขึ้นมาปัญญาก็มืดทึบกำหนัดขึ้นมาปัญญาก็มืดทึบตรงนี้ท่านจะบอกให้มีภละโภคะอธิปไตยสิ่งเหล่านี้พระพุทธเจ้าว่าไม่ใช่สิ่งที่จะเอื้ออำนวยอวยโอนอ้อนวอนเอาได้เอื้ออำนวยอวยโอนให้แก่กันได้แต่จักได้โดยการกระทำที่ชอบของตนเองมีอะไรถ้าอยากได้อายุก็จงสร้างเหตุแห่งอายุถ้าอยากได้วรรณะก็จงสร้างจงกระทำเหตุแห่งวรรณะถ้าอยากได้สุขะภาระโภคะอธิปไตยจงสร้างเหตุของมันพรก็จะมีอยู่ตลอดไปในจิตใจของท่านตลอดกาลชีวิตจะงอกงามอยู่ทุกเมื่ออายุจะได้มาด้วยการสร้างเหตุคืออิทธิบาทมีความพอใจฝักใฝ่มีความพอใจภาคเพียรทำมีจิตฝักใฝ่ไตรตรองสืบสวนเรื่องนั้นๆด้วยปัญญามีใจรักพูดง่ายๆมีใจรักในสภาพตนเองมีใจรักในการงานที่กระทำในสิ่งที่ดีที่งามแต่ไม่ใช่ใจรักความชั่วนะขยายหน่อยก็เรียกว่ากุศลธรรมชันโทพอใจในกุศลธรรมในคุณงามความดีมีใจรักในคุณงามความดีภาคเพียรทำในคุณงามความดีฝักใฝ่ในคุณงามความดีใช้ปัญญาไตรตรองสืบสวนถ้ามันมีใจรักแล้วมันไม่ย่อท้อมันไม่หดหูไม่แห้งเหี่ยวเป็นก็เอาตายก็เอาไม่ได้กลัวทั้งนั้นกายป่วยไข้ไปจิตใจไม่ยอมป่วยนี่หายก็ไม่หายตายก็ไม่ตายเพราะมันมีพลังหล่อเลี้ยงสืบต่อชีวิตอยู่ด้วยบางคนเนี่ยกายเขาไข้ใจเขาเบิกบานเพราะเขามีฉันทะมีใจรักต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งจนลืมเจ็บลืมไข้ลืมกินลืมอะไรเข้าไปหนักๆแต่ก็มีกำลังเรียกว่ามีใจรักภาคเพียรทำแต่สิ่งนั้นตลอดนอนอยู่ก็คิดถึงแต่สิ่งนั้นก็ทำสิ่งนั้นใช้ปัญญาที่มีอยู่ระดมทุ่มเทไข้ควรถึงสิ่งนี้สิ่งเดียวจนลืมเป็นเจ้าของไข้เจ้าของป่วยเจ้าของตายสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะทำให้มีอายุยืนคือเป็นพลังหล่อเลี้ยงชีวิตแต่ถ้าเราใช้ความพอใจฉันทะนี่ไปทางกามฉันทะตายไวเพราะกามนั้นจะต้องอาศัยวัตถุอาศัยบุคคลสิ่งของกระตุ้นให้เกิดอารมณ์เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยเมื่อไม่ได้ดังใจในการแสวงหาสิ่งเหล่านั้นมันจะเกิดโทสะเกิดโลภะโมหะขึ้นมาก็เบียดเบียนตนเองผู้อื่นตายไวไม่ได้ดังใจผูกคอตายซ้ำฉันทะตรงเนี้ยแปลว่าพอใจคนที่มีเงินมีทองมากๆแล้วก็ผูกคอตายปืนยิงหัวตนเองตายเพราะเขาไม่มีฉันทะไม่พอใจในตัวเขาในสังคมเขาในรัฐบาลเขาอย่างกรณีหุ้นตกแล้วก็ไปประท้วงเรียกร้องหุ้นตกลงไม่ขึ้นก็เอาปืนยิงตนเองนั่นแหละขาดฉันทะตัวที่เป็นพลังหล่อเลี้ยงชีวิตคืออายุเขาก็เลยหมดเขาเบียดเบียนอายุเองตรงนี้ไม่ต้องไปขอจากใครนะพอใจในการเจริญสมาธิภาวนาพอใจในการกระทำสิ่งที่ดีพูดสิ่งที่ดีบางคนมาลงวัดเพียงแต่ล้างถ้วย 2-3 ใบปัดกวาดตามวัดเขามีความพอใจเขามีความสุขภาษาพระพุทธเจ้าเรียกว่าพรหมจริโยคะทางสุขขังมีความสุขอันอย่างลงสู่ความเป็นอยู่ที่ดีที่งามได้กระทำดีได้คิดดีได้พูดดีได้ช่วยเหลือเกื้อกูลได้กระทำประโยชน์มีความสุขแม้กระทั่งการให้ไม่ได้มีจากการเอาบุคคลเหล่านี้มีความสุขตลอดอายุยืนมีพลังหล่อเลี้ยงต่อมาวรรณะมีศีลรับผิดชอบต่อการกระทำการพูดการคิดตนเองไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นคิดไปแล้วก็
เวลาผ่านไปปีใหม่มาถึงปิดบัญชีงบดุลว่าเราขาดทุนหรือได้กำไรพิจารณาไปเห็นแต่สินที่ตนเองทำมีหน้าที่การงานรับผิดชอบไม่เฉาะหละบังล้วงไม่นอกอกนอกใจสามีภรรยาล่วงล้ำกำเกินสามีภรรยาคนอื่นไม่เอารัดเอาเปรียบผู้ใดคิดแล้วก็เบาใจอาสาสปัตตาสบายใจเบาใจตรงนี้เป็นเหตุให้อารมณ์แจ่มใสไม่เหน่าในเปียกแฉะไม่หวาดระแวงไม่มีเวรมีภัยวันนะก็งามวันนะจะได้มาเพราะศีลนั่นเห็นไหมสุขะความสุขที่ได้มาจากเงินจากทองต้องไปเที่ยวแสวงหาต้องไปซื้อต้องไปดิ้นรนยื้อแย่งแสวงหาไม่ได้มาก็โกรธหัวฟัดหัวแหวงได้มาแล้วก็เป็นทุกข์เป็นห่วงกลัวเขาจะมาแย่งมาชิงความสุขจะได้มาด้วยฌานเพียรเพ่งให้จิตสงบเอกาธิภาวาคะโตมีจิตไปสู่ภาวะอันเดียวระงับการสืบต่อทางอายตนะรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอารมณ์ภายนอกมาสู่ความเป็นอันเดียวหัดเข้าหัดออกบ่อยๆตรงนี้ก็เป็นความสุขอยู่ในจิตในใจในเนื้อในตัวมีทุกเมื่ออยากจะเข้าอยากจะออกเวลาก็ปึ๊กเข้าไปเงินแสนล้านซื้อเอาไม่ได้มีแล้วก็ไม่กลัวผู้ใดจะมาแย่งมาชิงเอาไปเขาเอาไปไม่ได้นี่แต่อยากจะให้เขาอนุเคราะห์เขาท่านจะบอกว่าอะยังสมาธิงปัจจุปันนะสุขเขนะจะสุขวิปาโกติโอสมาธินี่มีสุขในปัจจุบันและมีสุขเป็นผลอยากให้คนอื่นพบคนอื่นเห็นความสุขชนิดนี้แหละ ท่านจึงบอกว่าเป็นสิ่งที่จะนำมาได้ง่ายๆโดยไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาไม่ต้องไปแย่งเอาจากใครมันมีเองในจิตในใจฝึกเข้าไปสิความสุขจะเกิดขึ้นจากฌานเมื่อทำจิตให้เข้าถึงสภาพที่เรียกว่ามัสติก่อนคือถูกดูดกลืนเข้าไปเป็นอันเดียวกับภาวะนั้นตรงกับภาษาบาลีว่าเอกาธิภาวาคะโตภาวะอันเดียวภาวะอันเอกพวกเนี้ยทำยังไงจะเข้าพบไม่ต้องซื้อสักบาทมีเงิน8 ล้านซื้อเอาไม่ได้หาสิจะไปขอที่ไหนล่ะใครจะอวยให้โอนให้ได้อายุแล้วนะวันนะแล้วนะสุขะแล้วนะภาละได้มาจากไหนศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาทั้งหมดนี้รวมกันเป็นภาละธรรมอันทำให้สลัดมีกำลังเต็มที่สลัดโซ่ตรวนที่ผูกพันของกิเลสตัณหามีสมาธิมีสติตัณหาโลภะโทสะโมหะมามัดจิตมัดใจให้ไร้สมรรถภาพไม่ได้สลัดออกไปเป็นอิสระภาพสมาธิแกร่งแก้วกล้ามีปัญญาชำแรกกิเลสสู้ความสิ้นทุกข์เข้าใจโลกเข้าใจชีวิตมีวิมุตติหลุดออกมาจากสิ่งร้อยรัดอะไรร้อยรัดเหมือนคนมีแรงถูกมัดศอกมัดแขนมัดขาแรงนั้นก็ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้แต่เขาสลัดโซ่ตัวออกมามีเท่าไหร่เขาก็ใช้ได้หมดนี่คือภาละโภคะจะได้มาด้วยเมตตาปรารถนาดีต่อเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายแผ่ความรักไม่มีประมาณจนไม่มีโอกาสจะไปเกลียดไปชังผู้ใดมีกรุณาเอื้อเฟื้อเกื้อกูลช่วยเหลือเท่าที่กำลังเรามีสติปัญญาความสามารถช่วยเหลือกันได้มีมุทิตาพลอยยินดีเมื่อเขาได้ดีไม่อิจฉาตาร้อนตนเองก็ไม่เดือดร้อนดีใจคนได้ดีเราก็ดีใจมีสุขไปกับเขาด้วยมีอุเบกขายอมได้ให้อภัยได้อนุโลมกันได้ไม่เป็นไรว่าไปแล้วก็แล้วไปให้อภัยไม่ผูกโกรธยอมได้ให้อภัยได้ทำตีประการเรียกว่าอัปปมัญญาที่ไม่มีประมาณเป็นโภคะบางทีเงินซื้อไม่ได้แต่สิ่งเหล่านี้ได้มาไม่อยากได้เขาก็ค้นมาให้ใช้เท่าไรก็ไม่หมดโภคะเหล่านี้ทรัพย์เหล่านี้พระพุทธเจ้าท่านจะบอกว่าอัปปมัญญาเมตตาอัปปมัญญาเป็นโภคะของเธออาธิปไตยความเป็นใหญ่เนื้อกิเลสเนื้อตัณหาด้วยกำลังแห่งสติปัฏฐานพูดไปพูดมาก็จะทำให้เราทั้งหลายได้เข้าใจว่าบัดนี้พรอันประเสริฐผลประโยชน์พิเศษโดยชอบธรรมที่จะพึงให้ที่จะพึงได้ด้วยความชอบธรรมนั่นก็คืออายุวันนะสุขะภระโภคะอาธิปไตยจะพึงได้มาด้วยการกระท
สุยิถังพรหมจารีสุปทักขินังกายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังปทักขินังปนิทธิเตปทักขินานิกัตตวานรภัตเถปทักขิเนจักได้สิ่งเหล่านี้โดยการประพฤติตนเองให้ดีงามในพรหมจรรย์เห็นคุณค่าของบุคคลที่มีความประพฤติดีงามเช่นนี้ตั้งกายกรรมที่ถูกต้องไม่เบียดเบียนตนเองผู้อื่นพูดจาโดยถ้อยคำถูกต้องไพเราะอ่อนหวานประสานประโยชน์สามัคคีไมตรีรักใคร่ดูดดื่มหลังจากนั้นก็ตั้งใจให้มันถูกต้องไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นตั้งใจลงไปจะทำสิ่งที่ดีที่งามดำเนินชีวิตให้มันเป็นคิดเป็นพูดเป็นทำเป็นอำเนินชีวิตเป็นแก้ปัญหาเป็นเสพเป็นตื่นมาหูได้ยินตาเห็นจมูกได้กินลิ้นได้รสจะต้องเสพแต่ไม่เป็นทาสของมันรู้เท่าทันก็ปล่อยไปรู้เท่าทันก็ปล่อยไปเป็นนายเนื้อจิตเป็นนายเนื้อความคิดเป็นกันเองกับชีวิตและความตายเป็นสหายกับความพัดพรากชีวิตก็จะสดชื่นแจ่มใสดีงามตลอดกาลไม่อยู่ในขอบเขตของปีเก่าปีใหม่ใดๆทั้งสิ้นพรอันประเสริฐชีวิตอันเลอเลิศจะเกิดขึ้นเองไม่ต้องไปอ้อนวอนไม่มีใครเอื้ออำนวยอวยให้สมควรแก่เวลาการกล่าวธรรมิกถาพรปีใหม่สดใสตลอดกาลก็ขอยุติลงขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายหายเคราะห์หายโศกหายโรคหายภัยเจริญด้วยทรัพย์ยศไมตรีจิตมิตรภาพความรักอันอบอุ่นในครอบครัวในสังคมในสายงานดลบันดาลให้ท่านพ้นไปเสียจากปัญหาทั้งปวงด้วยอานุภาพแห่งธรรมที่ท่านทั้งหลายประพฤติปฏิบัติอย่างถูกต้องปณิธิเตปทักขินาตั้งใจไว้ในสิ่งที่ดีที่งามก็ขอยุติลงด้วยเวลาเพียงเท่านี้ความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายความรู้อาจใช้เวลาสะสมเพียงไม่กี่วันก็มีได้ความมีสติใช้เวลาสะสมทั้งชีวิตก็ไม่แน่ใจว่าจะมีโอวาทธรรมพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนช่อง YouTube ธรรมะธรรมดาด้วยครับทุกครั้งที่ท่านดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการทำให้คลิปธรรมะของเราได้มีการเผยแพร่ออกไปมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมดาด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับสาธุ